ค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิ๊กอีกแล้วนะคะแต่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ช่องตัวเองนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเรามาโผล่ที่ช่อง ATH Channel นะคะเรามาทั้งทีนะคะเราก็ไม่พลาดที่จะเอาทรงผมทำง่ายๆใน everyday look มาฝากเพื่อนๆกัน3ทรง3สไตล์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกทำกันตามใจชอบเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยใครอยากให้ทำทรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง All Things Hair กันด้วยนะคะกดเสร็จแล้วไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำทรงแรกกันเลยนะคะคือก่อนอื่นเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเราสระผมแต่ยังไม่ได้บำรุงผมแต่บีจะใช้เป็นตัวออยล์เซรั่มตัวนี้นะคะประมาณ2ปั๊มก็พออันนี้มันจะช่วยในเรื่องของการทำให้ผมเนี่ยเรียบตรงแล้วก็แบบนิ่มแล้วก็เงางามมากยิ่งขึ้นเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวบิงจะขอดัดผมแบบนิดนึงแค่ตรงปลายผมนะคะให้มันแบบมุมๆเข้ามาเล็กน้อยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำทรงที่2กันเลยนะคะทรงนี้เนี่ยคือมันจะต้องมีการม้วนผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบิ๊กจะต้องฉีดสเปรย์ป้องกันความร้อนให้กับผมก่อนเลยเสร็จแล้วบิ๊กก็ขอหวีแป๊บนึงนะคะเพราะเมื่อกี้ผมเราพันกันมากจะบอกว่าไอ้สเปรย์กันความร้อนตัวเนี้ยของเทซาเม่คือส่วนตัวบิ๊กใช้ประจำเพราะว่าก่อนเราดัดผมม้วนผมเนี่ยเราควรฉีดสเปรย์ป้องกันความร้อนเพื่อไม่ให้ผมเราเสียก็เป็นอะไรที่ใช้บ่อยเลยคอมเมนต์นะคะทุกคนใครที่ชอบดัดผมเสร็จแล้วนะคะสำหรับทรงที่2บอกแล้วว่ามันง่ายมากค่ะแต่ว่าทรงนี้เนี่ยเราว่าง่ายแต่มันดูมีอะไรคือสามารถทำไปทำงานก็ได้หรือว่าทำไปเรียนในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะดูแบบมีความเรียบแต่ยุ่งสไตล์เกาหลีนะคะไปต่ออันที่ทรงที่3เลยค่ะทรงนี้ก็เป็นทรงสุดท้ายแล้วที่เราเอามาฝากในวันนี้ทรงนี้ก็จะง่ายเหมือนเดิมแต่ว่าเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาเน้นง่ายเน้นสะดวกแต่ว่ายังสวยแน่นอนเริ่มเลยค่ะขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยบิงจะต้องการฉีดสเปรย์ให้ผมทรงนี้เนี่ยมันอยู่ทรงเนื่องจากว่ามันเป็นผมที่ค่อนข้างยกสูงแล้วผมเราก็สั้นด้วยเราก็จะฉีดไว้นะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับทรงที่3ก็จะออกมาเป็นเมสซี่บันแบบว่ามีความยุ่งที่สามารถทำได้ใน everyday look เพราะว่ามันง่ายมากๆนะคะผมสั้นก็ทำได้ผมยาวก็ทำได้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ที่เราเอามาฝากกันทั้งหมด3แบบ3ทรง3สไตล์นะคะก็จะมีความเกาหลีแบบนี้เลยใครชอบเนี่ยก็สามารถเลือกทำตามกันได้เลยนะคะส่วนใครที่อยากได้ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเนี่ยผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมทั้ง3ชิ้นนะคะสามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะคะที่เว็บของ Lazada นะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกไปตามหาให้ลำบากค่ะก็วันนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรต่างๆเกี่ยวกับทรงผมนี่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง All Things Hair กันด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะมีทรงผมดีๆมาฝากสาวๆอีกเพียบเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย